เขาก็ชอบแข่งกันนะเรื่องตึกที่สูงที่สุดอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วก็พูดถึงแรงเนี่ยมีอยู่แรงหนึ่งที่น่าสนใจนะแล้วก็มาเลเซียก็ยังทำได้ดีอยู่ก็คือการจัดอันดับนะครับเสรีภาพของสื่อจากหน่วยงานที่ชื่อว่า Reporters Without Borders นะครับซึ่งมาเลเซียเนี่ยตอนนี้นะครับอยู่อันดับ1ของอาเซียนนะแต่จริงๆแล้วภาพรวมโดยรวมของอาเซียนเนี่ยไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะคืออยู่ที่100กว่าหมดเลยมาเลเซียเนี่ยถือว่าทำได้ดีแต่ถึงกระนั้นก็ตามทีนะครับเวลาที่เราไปพูดคุยกับไม่ว่าจะเป็นประชาชนนะหรือว่าสื่อเนี่ยนะครับเขาก็มองว่าสื่อของเขาเองเนี่ยนะครับกลับถูกครอบงำนะด้วยวิธีปฏิบัติที่เป็นการเซลฟ์เซนเซอร์หรือว่าต้องเซนเซอร์ตัวเองเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้รู้สึกว่าสื่อของเขาเนี่ยมีเสรีภาพมากขนาดนั้นพูดถึงเรื่อง self censor นี่นะคะก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็มีโอกาสได้ไปคุยกับคนที่ทำงานสื่อในมาเลเซียมานานหลายปีแล้วนะคะก็คือคุณนอร์แมนโกนั่นเองคุณนอร์แมนโกเนี่ยก็อธิบายให้เราฟังนะคะถึงสิ่งที่คนมาเลเซียรู้จักกันในเทอม 3R 3R คืออะไรเดี๋ยวไปฟังจากนอร์แมนโกกันค่ะ But over the past 2 years, we can see there is a growth and also a degradation as well. Degradation in a space where the media has been a victim of misinformation and disinformation, that people couldn't see the difference between what's a legitimate media agency and an illegitimate media organization. The people see a problem within the online space, and also there's a lot of conflicts in terms of what's real and what's not. So they return to the traditional medium like the TV, radio, and print. So this gives an opportunity for the traditional media through broadcast, radio, and print to re-strategize and improve in terms of the quality of delivery of the news. So throughout the COVID and also lockdown period in Malaysia, we also saw that major newspapers who are mostly on print but they have presence online have already adopted a subscription-based online business model. That is slowly normalizing the behavior of online users to pay for subscription news. Aside from that, there's also a growing gig journalism. There are journalists who branch out as independent journalists to create their own content and start their own their branding as well. The positive ones we can see there is an expansion of a greater space where journalists and the public are pushing for better press freedom. And when journalists break stories on corruption or scandals, abuse of powers, if the authorities try to intimidate or threaten them, there will be pushbacks from the public. But at the same time, the negative side of it, it is still very much influenced by the three major factors. In general, what we call here in Malaysia is the 3Rs: royalty, race, and religion. This is the negative pushbacks at times where the public feels that the freedom of expression should not be viewed in totality, but they should be a control or even control by the government to restrict freedom of expression or freedom of the press in covering these areas of topic. นอร์แมนก็ยังเสริมด้วยนะคะว่าพฤติกรรมของการใช้สื่อในการแสดงออกของคนแต่ละรุ่นเนี่ยก็มีความแตกต่างกันค่ะอย่างคนรุ่นใหม่ที่แทบจะไม่ใช้ Facebook นะคะแล้วก็หันไปใช้ TikTok แทน Young people, if I were to compare pre-2018 and now, they have, I would say, they have retired from Facebook. Facebook is now turned into an old folks' home. It is a bubble itself for the older generation, those who are in the boomers or in the Gen X generation. They are still there in their own microcosm. ในขณะที่คนทำงานด้านสื่ออย่างนอร์แมนนะคะมองว่ามีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นชัดเจนในภูมิทัศน์สื่อค่ะโดยเฉพาะในช่วง2 ปีที่ประเทศต้องเผชิญกับโควิด -19 ทางด้านบวกและด้านลบแต่ว่านักเคลื่อนไหวทางการเมืองอย่างจูฟิตรีโจฮานะคะที่เคยเป็นประธานสภาเยาวชนมาเลเซียมาก่อนเขากลับมองว่าก่อนหรือหลังโควิดระดับเสรีภาพสื่อและเสรีภาพในการแสดงออกกลับไม่ต่างอะไรมากนักค่ะ I think the situation remained the same after Pakatan Harapan fell in 2020 when our media is not 100% free even though we believe that there is no 100% freedom and independence but we believe in the freedom of expression. I think we still need more improvement especially among the citizens of Malaysia to give them free of expression especially in media as long as they are not contravene
with the pillars of constitutions, local norm, and sensitivity, as long as they are not contravene, contravene with those elements, you should be allowed to express freely and without fear and favor. ก็จะเห็นได้ว่าปัจจุบันนี้นะครับสื่อของมาเลเซียซึ่งก็เป็นภาพสะท้อนของสื่อในอาเซียนทั้งหมดด้วยเนี่ยนะครับกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีในเรื่องของภูมิทัศน์สื่อในฝั่งของประชาชนผู้รับสารเองเนี่ยนะครับก็ต้องการที่จะส่งเสียงออกไปมากขึ้นคือโวคอลมากขึ้นนะครับมีหลายประเด็นที่ต้องการพูดถึงตั้งแต่เรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับเรื่องของความเท่าเทียมกันทางเพศนะครับเรื่องของชาติพันธุ์หรือแม้กระทั่งการทำงานการตรวจสอบถ่วงดุลอำนาจกับของรัฐบาลด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้ถือว่าเป็นความท้าทายนะแล้วเราก็มองมาเลเซียแล้วเนี่ยนะครับก็มองสื่อไทยแล้วก็มองสื่อในอาเซียนได้ด้วยว่าการเดินทางนะนับจากนี้แล้วก็การเปลี่ยนผ่านการหาจุดสมดุลนับจากเนี้ยมีหนำซ้ำยังมีการเติบโตขึ้นของคนรุ่นใหม่โดยเฉพาะในมาเลเซียนะครับที่เขาต้องการที่จะแสดงออกมากขึ้นนะครับมีการใช้สื่อที่หลากหลายแพลตฟอร์มมากขึ้นสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงต้องจับตาดูกันครับค่ะก็อย่างที่อาจารย์บอกนะคะจริงๆแล้วประเด็นเหล่านี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่มาเลเซียมันเหมือนสะท้อนภาพทั้งอาเซียนเนาะเหมือนว่าเป็นของคนรุ่นนี้เนี่ยกำลังเดินทางเส้นทางนี้ไปมีไทม์เฟรมมีระยะเวลาใกล้เคียงกันเหมือนกันก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะคะว่าใครจะไปถึงเส้นใครจะไปถึงจุดเปลี่ยนตรงไหนก่อนนะคะและนั่นก็คือทั้งหมดในอาเซียนคอนเนควันนี้ค่ะวันนี้เมื่อ 16 ปีที่แล้วกองทัพญี่ปุ่นชุดสุดท้ายในสงครามอิรักเดินทางกลับประเทศค่ะ 29 กรกฎาคม 2549 ทหารญี่ปุ่นชุดสุดท้าย